แน่ตรงนั้นเอานั่นแหละที่คุณทำได้นั่นแหละก็ดูที่มันสวยๆหน่อยที่มันเนี่ยนับมาซะไม่ใช่ละหนุนแต่ข้างช้อนช้อนมึนๆแต่นั่นนะนับแต่ค่าซะมึงก็ตอบเพลงไหมเห็ดหนึ่งก็พอมั้งถ้าทันมายังเข้ามาส่งเนี่ย นั่นไง ของมาส่งกล่องเลยมาถึงยัง อันนั้นอะไรมันมาแค่ยังอะไรเมื่อกี้อ่ะที่พอแล้ว อุ้ยโดน จุ่ม เอาน้ำลองนี่น้ำปั๊บนี่ครับ400อะไรนั่นใหญ่เป็น700นู่นแหละรถนู่นไง3 นาที
เทหมดสิเทแค่ครึ่งเดียวก็พอเดี๋ยวไปเรียกเท่าแกก่อนก็ได้ ไปเรียกเฮียมาเลย เงิน โทรหาเฮียหน่อย ไปเรียกเฮียมาได้ให้มันมาดูเครื่องได้ผู้หนุ่มดูไม่เป็นหรอกยิ่งช้าไปใหญ่เลยนะ ลองปล่อยลมใหม่นี่ลมใหม่